เธอกลับมาอีกแล้วอาโดะนั่นเองครับสวัสดีครับ Thailand I'm Ado โอ้โหประหยัดไม่ประหยัดผมว่าฮิบานะมันเหมือนกับเป็นเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของอาโดะแล้วมีเหมือนไม่มีผมเรียกว่าชักช้าการซับนะฮะพอขึ้นคำว่าฮิมา HI ทุกคนคิดว่าเธอกำลังทักทายเราว่า Hi พอฮิมาทุกคน Hi ก่อนจะขึ้นบานนะเรือคว่ำคือเขาอยู่ข้างหน้านะผมก็พูดไปว่า no photo please แต่เขาก็พูดกลับมาเป็นภาษาจีนหลังจากนั้นเขาก็ยังถ่ายให้พูดมากกว่านี้ให้ทะเลาะกันตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีต่อยกันในคอนเสิร์ตมันอาจจะไม่ใช่ภาพที่ดีนักเท่าไหร่นะสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกปีที่แล้วผมมาอยู่ที่นี่เพื่อมางาน Wish Tour พร้อมกับเสื้อตัวนี้อยากกินผัดไทยงับไม่น่าเชื่อเธอกลับมาอีกแล้วสำหรับสาวผู้ฮอตที่สุดในญี่ปุ่นขณะนี้นะฮะโอซาก้า World Expo เธอก็เป็นผู้ร้องเปิดอย่างยิ่งใหญ่อาโดะนั่นเองครับสวัสดีครับ Thailand I'm Adoอาโดะกลับมาอีกแล้วกลับมาไทยกลับมาเมืองแห่งผัดไทยที่เธอรักอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรายืนอยู่บนแผ่นดินเดียวกันแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ได้ดูอุ่นเครื่องที่เป็นคอนเสิร์ตที่ฉายในโรงหนังชินโซใช่ไหมแค่ดูในโรงยังรู้สึกแบบเสียดายที่ไม่ได้ดูของจริงคราวนี้มาหาถึงที่ไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันฮะตอนนี้ยังเพิ่งเที่ยงผมบินมาลงที่นี่บินมาลงก็มาเมืองทองเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองไปดูวันนี้จะเปิดขายเมอร์ชอะไรตั้งแต่เช้าละอาจจะไม่ได้มาต่อเมอร์ชกับเขาเพราะว่ามาจากเชียงใหม่แต่ว่าผมมีเมอร์ชของผมเองนี่เห็นป่ะของแท้นะตรงกุญแจที่ได้มาตอนซื้อแผ่นซีดีซันมุของเธอนะครับส่วนการ์ดข้างหลังก็เป็นคอนเสิร์ตชินโซที่ไปดูในโรงนั่นเองไปดูบรรยากาศกันเป็นยังไงแล้วก็จะมาบอกเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไงเหมือนเดิมสำหรับคนที่ไปดูไม่ได้แน่นอนว่าข้างในบันทึกภาพบันทึกเสียงอะไรไม่ได้เลยดังนั้นจะมาบอกเล่าจากความรู้สึกก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดินไปดูที่งานกันก่อนว่าวันนี้มีอะไรปีก่อนจัดที่ Thunderdome แต่ว่าคราวนี้คือมาจัดใน Impact Challenger จะว่าโชคดีก็ได้เพราะว่าฝนตก ถ้าจัดที่ Thunderdome เนี่ยน่าจะเดินไปแบบเปียกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลองไปสำรวจกันก่อนว่าวันนี้เขาเป็นยังไงผมยังไม่ได้ตั๋วเลยเดี๋ยวไปแลกตั๋วก่อนนะครับถ่ายเสร็จต้องเอากล้องกลับมาเก็บที่นี่นะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตอาโดะเข้มแล้วก็อยากให้มันเข้มอย่างนั้นด้วยเล่นซะฝนตกหนักตั้งแต่เช้าเลยเที่ยงปุ๊บครึ้มแต่ว่าคอนเสิร์ตมันคืออยู่ในร่มนะฮะก็เราก็มี cover way เนี่ยเดินไปแบบไม่เปียกอาจจะดีก็ได้นะทำให้อากาศไม่ร้อนอะไรอย่างนี้疲れた心が君で癒される感情が働くように必死でちゃんとが落下する水のようにでも君は違うもっと特別なもの心臓の鼓動は君の名前を呼ぶ静かな夜でも君が響いてる命の意味を感じるたび君が僕の中にいることがわかる君は肝臓でも腎臓でもないけど僕のすべて心そのもの生きている理由も愛を知る意味も全部君が教えてくれたんだเดี๋ยวไปแลกตั๋วก่อนปัญหาคือแลกตั๋วเราต้องเดินกลางฝนโอ้โหเปียกไม่เปียกคนยังไม่ทันเริ่มเลยเปียกแล้วนะครับพอมันจัดข้างในมันก็รู้สึกสงบขึ้นมันเย็นไงมันรอเย็นแต่ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะสวัสดีครับคือยังไม่สามารถเทียบสเกลกับเขาแล้วได้ว่ามันใหญ่นี้คือคนที่มาซื้อเมิร์ชกันทั้งนั้นซื้อเสร็จก็คือนั่งกันแถวนี้แหละสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเสียงยังแหบอยู่
เหมือนประหนึ่งเราขึ้นไปร้องเพลงกับอาโดะบนเวทีเมื่อวานนี่เช้าอีกวันหนึ่งแล้วผมจริงวันนี้ผมต้องกลับเชียงใหม่ในอีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จรีบขึ้นแท็กซี่เลยนะครับขออภัยถ้าเสียงผมยังปิดแปลกๆอยู่นะฮะจบไปแล้วครับสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่2ของอาโดะในประเทศไทยฮิบานะก็จะมาสรุปคอนเสิร์ตครั้งนี้จากความรู้สึกของตัวเองก็แล้วกันนะฮะมันก็เป็นคอนที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละเดี๋ยวขอเล่าถึงบรรยากาศโดยรวมก่อนนะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปคอนนี้นะครับคอนนี้จัดที่ Impact Challenger นะฮะซึ่งปีก่อนคือจัดที่ Thunderdome ใช่ไหมโดยความรู้สึกอะคิดว่าถ้าจัดที่ Challenger มันน่าจะดีกว่า Thunderdome ในความคิดในตอนแรกนะคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่า Thunderdome แล้วก็รู้ว่าถึงความเก่าของมันหรือว่าระบบเสียงอะไรต่างๆทั้ง2ที่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกของการมาที่ Challenger คือมันมาง่ายกว่ามันใกล้กว่า Thunderdome ถ้าเดินจาก Coverway มาเดินจากอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่จัดก็มีคอนเสิร์ตถึง3คอนชนกันแถมมีงานสถาปนิกอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกก็เรียกว่าเมืองทองคึกคักเลยนะครับอาโดะจัดที่ Challenger เบอร์5 กับ 6ใช่ไหมตอนแรกเราไม่ได้เห็นข้างในว่าเป็นยังไงก็เลยยังจินตนาการภาพข้างในไม่ออกว่ามันจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนแต่ว่าข้างนอกอ่ะผมมาประมาณคือผมขึ้นเครื่องจากเชียงใหม่ตอนเช้าไม่สามารถมาแย่งซื้อเมิร์ชตอนเช้าได้จริงๆมาถึงประมาณเที่ยงลงมาดูคิวเมิร์ชไม่มีแล้วพร้อมกับตุ๊กตาน้องอาโดะหมดไปแล้วเป็นอย่างแรกเลยที่หมดนะครับที่สำคัญก็คือมันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำมากเหมือนเขาแล้วที่ทันเดอร์โดมเนาะมันจะมีแบบเราจะเห็นมีกาลิคุงมาแจกไอติมฟรีมีขายนู่นขายนี่ขายผัดไทยมันดูมีกิจกรรมให้ทำเยอะกว่าแต่ว่าคราวนี้มันจัดข้างในนะก็เข้าใจข้อจำกัดของสถานที่จะให้มาตั้งโต๊ะขายผัดไทยข้างในมันก็คงไม่ได้นะฮะเมิร์ชราคาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าราคาจัดว่าแรงอยู่ตอนแรกอยากได้แท่งไฟอาโดะมากเลยมันสวยมากสวยยอมรับแต่พอมาเดินมาถึงจึ๊กแรก2,500 ว้าวใจสั่นนิดนึงแต่คิดว่าถ้าเกิดมันรับระบบบลูทูธอ่ะมันก็จะเปลี่ยนสีไปพร้อมกันใช่ไหมมันเป็นของที่ต้องมีเว้ยเราก็ไปดูเจอป้ายไม่ได้เอาระบบบลูทูธนั้นมาที่ไทยด้วยต้องเปลี่ยนสีกันเองส่วนผมไม่ได้ซื้อครับจริงๆอยากได้มากเลยนะแต่ว่า ช่วงนี้คอนเสิร์ตเยอะราคาค่อนข้างแรงอยู่แท่งไฟแพงกว่าเสื้อซึ่งในคอนเขาไม่ให้เอาแท่งไฟที่ไม่ใช่ออฟฟิเชียลขึ้นแต่ว่าผมเห็นแถวใกล้ๆผมก็มีแท่งไฟแบบแท่งไฟช้อปปี้เข้ามาก็งงอยู่ว่าแบบสรุปเอาเข้ามาได้เหรอหรือว่ายังไงคอนเสิร์ตเริ่ม 6 โมงถือว่าเริ่มเร็วนะคนก็ไปต่อแถวเพื่อจะรีบเข้าไปก่อนทั้งที่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าไปตอน 4 โมงประตูเปิด 4 โมงเนาะถ้าคุณเข้าไปตอน 4 โมงคุณต้องนั่งรอ2 ชั่วโมงเลยนะแล้วมันไม่ใช่แบบหลุมที่ใครมาก่อนได้ไปอยู่ข้างหน้าที่บอกปะมันเป็นที่นั่งแบบฟิกไว้แล้วคุณจะเข้าไปกี่โมงมันก็ที่เดิมสัก3:30อะไรเงี้ยต่อคิวกันเต็มละส่วนผมยังไม่เข้าตอนแรกไปยืนเมาส์กับกลุ่มเพื่อนๆอยู่ข้างหลังแค่เมาส์ก็เสียงแหบแล้วเพราะว่าเสียงประกาศเขาดังอยู่เหมือนกันซึ่งผมเข้าไปน่าจะประมาณทุ่มกว่าถามว่าบรรยากาศความเข้มอะไรต่างๆเป็นยังไงผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นแค่โซนผมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้มเหมือนคราวที่แล้วผมเห็นภาพเลยว่าแบบมีการ์ดแบบส่องไฟฉายยืนประกบอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ไม่เคยมาคอนเสิร์ตอาโดก็อาจจะไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตอาโดเนี่ยห้ามเด็ดขาดคือการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไลฟ์สดอะไรข้างในไม่ได้เลยซึ่งตอนที่ผมยืนคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มอินฟูด้วยกันก็คุยกันว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบเข้าไปก็ได้เพราะเข้าไปเราก็เล่นมือถือกันไม่ได้เลยเราคิดภาพนั้นเลยนะว่าเราจะไม่หยิบมือถือออกมาแม้แต่จะเล่นจะเช็ค Facebook จะอัปโหลดอะไรเงี้ยไม่เลยเราคิดภาพแบบนั้นแต่ว่าพอเดินเข้าไปจริงๆทุกคนก็นั่งเล่นมือถือกันนี่หว่าโอเคมันอาจจะไม่เป็นไรถ้าไม่เอามาถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ตรวจไอ้ security ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ตรวจละเอียดอะไรขนาดนั้นน่ะคือกระเป๋าผมอาจจะมีหลายช่องแต่ว่าผมเอากล้องทั้งหมดมาเก็บที่โรงแรมแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากจะฝากกล้องไว้ข้างนอกก็จะเหลือแค่มือถือเหลือแค่อะไรเงี้ยก็รู้สึกเขาไม่ได้ตรวจละเอียดมากอย่างที่คิดมันก็เลยทำให้มีแท่งไฟที่ไม่ใช่ official เข้าไปได้มั้งคิดว่าอย่างนั้นนะโดยส่วนตัวอยากจะให้ตรวจแบบเข้มหน่อยเพราะว่ามันคือคอนเสิร์ตที่ความลับของศิลปินเขาเป็นจุดขายของตัวเขานะมันคือตัวตนของเขาดังนั้นเรื่องนี้ผมว่าน่าจะสำคัญพอเข้าไปข้างในก็จะเห็นตัวฮอลล์ครั้งแรกเข้าไปครั้งแรกแอบตกใจอยู่เหมือนกันมัน
คือเคยเห็น Impact Challenger ตอนที่แบบจัดอีเวนต์อะไรต่างๆผมจะไม่ค่อยได้พิจารณาถึงรายละเอียดแบบนั่งมองหลังคานั่งมองอะไรพอเข้าไปมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนลงยิมเลยไม่ค่อยประทับใจ Challenger เท่าไหร่ในการจัดคอนเสิร์ตนะฮะเวทีก็คือตรงกลางจอไม่ได้ใหญ่มากนะจอแล้วก็กลงอยู่ข้างบนรวมถึงมีแบ็กอัพวงซัพพอร์ตเขาอยู่ข้างล่างแล้วก็เข้าไปก็จะมีแบบข้อความอะไรต่างๆให้นั่งอ่านเป็นภาษาต่างๆฟลอนต์ก็ทาโฮมาอะไรประมาณนั้นนะฟลอนต์ไทยเพลงเขาก็เปิดเพลงแจ๊สขับกล่อมแล้วก็นั่งฟังแจ๊สแบบสมูทแจ๊ส2 ชั่วโมงนั่งรออาโดะกำลังเตรียมจะเดือดแล้วตอนแรกเข้าไปด้วยไฟแบบโอ้ฮิบานะไฟกำลังติดแล้วประกายไฟในหัวใจกำลังติดพอเข้าไปเจอสมูทแจ๊สกล่อมไฟกูดับมอดนั่งแล้วเราก็ตั้งใจจะไม่เล่นมือถือไงเราก็นั่งหลับคอนเสิร์ตมีการประกาศว่าจะเริ่มต้นตรงตามเวลานะแต่ว่าเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ตรงเวลาเป๊ะขนาดนั้นอ่ะมันก็มีเลทมานิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้มากนะฮะคอนเสิร์ตเริ่มในเวลา 6 โมงเย็นนิดตอนแรกอ่ะก็เห็นน้องๆพนักงานเขาก็ทำงานกันเต็มที่แหละนะพนักงานเขาก็ค่อนข้างมีเยอะแล้วก็ทุกคนก็ถือป้ายแบบห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเดินกันไปแล้วก็ช่วยกันหาที่นั่งตัวที่นั่งมันก็งงๆหน่อยคราวนี้ผมนั่งที่นั่ง B เยื้องมาทางขวานิดนึงหาที่นั่งยากอยู่เก้าอี้ประมาณเก้าอี้สัมมนาเก้าอี้นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ก็เข้าใจละมันก็เป็นคอนเสิร์ตแบบนี้เนาะมันก็เป็นเก้าอี้แบบนี้แต่รู้สึกว่าที่นั่งสเปซระหว่างแถวผมกับแถวหน้าอะไรเงี้ยมันแคบนิดนึงเวลาลุกขึ้นยืนอ่ะมันรู้สึกแบบมันดิ้นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วก็แอบลุ้นกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นที่นั่งคือปกติอะถ้าเป็นญี่ปุ่นถ้ามันมีคนเปิดนะถ้ามีคนลุกมันก็จะลุกตามอย่างคอนเสิร์ตอาโดะมันควรจะลุกใช่ไหมแต่ว่าก็คือต้องวัดใจกันเหมือนกันถ้าเกิดเขานั่งกันหมดก็ต้องนั่งอะไรประมาณนั้นเข้าเมืองตาเหล่ต้องเหล่ตาตามนะฮะคราวนี้แอบแปลกใจนิดนึงเพราะว่าปกติเวลาเรานั่งรอศิลปินใช่ไหมถ้าเกิดมันมีเสียงแบบซาวด์เช็คอะตุ้มของกลองอะไรเงี้ยเราจะกรี๊ดละแต่คราวนี้พอตุ้มทุกคนแบบเงียบทุกคนเงียบเตรียมกรี๊ดแล้วนะพอตุ้มปุ๊บกูจะกรี๊ดทุกคนเงียบอาจจะโดนสมูทแจ๊สกล่อมไปแล้วสุดท้ายพออาโดะเริ่มเตรียมตัวสนุกคือแสงดีมากแม้ว่าตอนแรกเห็นจอมันมีเหมือนมี3 จอใหญ่ใช่ปะตอนแรกลุ้นว่าเขาจะใช้พื้นที่เต็ม3 จอหรือเปล่าเพราะว่าผมมาอยู่ด้านขวาเนาะถ้าไอจอข้างหน้านั้นมันเปิดมันใช้งานด้วยเราก็จะได้เห็นแต่ว่า2 จอข้างๆไม่ได้ใช้แค่จอตรงกลางนะฮะคือเราไปติดภาพเพราะเราเพิ่งดูคอนเสิร์ตชินโซที่เขาจัดที่นิสสันสเตเดียมเนาะเราเห็นสเกลแบบยิงพลุมีโดรนบินบนท้องฟ้าจอก็ใหญ่อาโดะออกมาวิ่งนั่งไอหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารแมวไปทั่วสนามอะไรเงี้ยเราจินตนาการภาพแบบนั้นแต่ว่าคราวนี้มันเป็นสถานที่ที่ไม่ได้คุ้นเคยก็ต้องเข้าใจเรื่องความเซฟตี้ไอการที่จะเห็นเธอวิ่งออกมาหรือว่านั่งไอหุ่นเสิร์ฟอาหารมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเซฟนะก็อยู่ในกรงเหมือนกับครั้งแรกที่มาวิชทัวร์นะครับเพลงคราวนี้เปิดตัวด้วยอุเซเอวะเพลงดังก็น่าจะเป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่ทุกคนรู้จักกันมากที่สุดพออุเซเอวะออกปุ๊บทุกคนเริ่มยืนพรึบคือตอนแรกผมก็แบบจะยืนดีไหมคือตอนแรกมันยังไม่แบบลุกพรึบทีเดียวไงมันแบบค่อยๆยืนกันก่อนค่อยๆยืนกันนิดนึงยืนแล้วจะบังคนข้างหลังดีไหมแต่ว่าคือข้างหลังรู้จักกันมาจากค่าย Universal แล้วก็แบบหันไปขออนุญาตเขาขออนุญาตยืนนะครับเขาได้เลยค่ะโอเคแล้วก็ยืนเต็มหลังจากนั้นก็นั่งบ้างยืนบ้างคือมันมีเก้าอี้ไว้สำหรับพักขาบ้างช่วงเปลี่ยนเพลงแล้วก็นั่งอะไรเงี้ยซาวในนั้นเป็นยังไงสำหรับผมที่อยู่หน้าไอ้ลำโพงมอนิเตอร์ด้านขวานะเอาจริงผมได้ยินคนที่อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าซาวดีกว่าของโยโซบิอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวผมที่อยู่ตรงตำแหน่งลำโพงมอนิเตอร์เสียงมันตึบมากเลยคือแทบไม่ได้ยินรายละเอียดของดนตรีอะไรเลยสักชิ้นคือเสียงมันเป็นก้อนคือพอฟังตรงนั้นมันรู้สึกเหมือนอาโดะกำลังสู้กับเสียงดนตรีอยู่มันเหมือนไม่ได้เป็นพวกเดียวกันมันเหมือนเขาพยายามสู้รบกันอยู่อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะมันอาจจะเป็นที่ตำแหน่งที่นั่งผมด้วยที่มันอยู่ตรงหน้าไอ้ลำโพงมอนิเตอร์ยักษ์นั่นพอดีเสียงผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าเห็นหลายๆคนว่าโอเคอันนี้ก็คงแล้วแต่ตำแหน่งที่นั่งแหละนะเรื่องเสียงแล้วผมถ้าให้คะแนนก็คงให้สัก6 ถึง 6.5 อะไรประมาณนี้ถึงระบบเสียงในนั้นนะส่วนเซตลิสต์เพลงคราวนี้ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของอาโดะเลยผมว่าฮิบานะมันเหมือนกับเป็น
เตรียมตัวก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของอาโดะแล้วจากวิชทัวร์ครั้งแรกใช่ไหมเรายังคงเห็นภาพอาโดะที่มีความเป็นอุตะเรายังคาดหวังเพลงแบบอุตะเพลงจากแบบโอยวันพีซอะไรต่างๆแต่ว่าคราวนี้อาโดะคืออาโดะที่พยายามจะหลุดพ้นจากภาพเหล่านั้นของความเป็นอุตะแล้วดังนั้นถามว่ามันยังมีอยู่ไหมเพลงที่เป็นอุตะเพลงวันพีซมันยังมีอยู่แล้วมันมีอยู่แน่นอนเพราะว่ามันก็คือตัวตนของเธอมันคือเพลงดังเพลงฮิตของเธอนะครับแต่ว่ามันก็น้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเพลงที่หลายๆคนแบบลุ้นอยากจะฟังอะไรเงี้ยก็ทอตมิวสิก้าหลายคนแบบอุ้ยเสียดายมากเลยที่แบบอดฟังผมเคยบอกไปแล้วว่าเพลงที่ผมชอบที่สุดของอาโดคือ All Night Radio คือชอบเธอร้องเพลงแบบฟิลสบายๆชิลๆบ้างแต่ว่าเพลงนี้ไม่น่าจะมีวันที่ได้เล่นในคอนเสิร์ตแน่นอนหรือว่าไม่น่าจะได้ยินจากที่ไหนอีกแล้วนะฮะแต่ว่าหนึ่งในเพลงที่ผมอยากฟังในคอนเสิร์ตคราวนี้เป็นเพลงที่เมื่อก่อนผมไม่ได้ชอบมันมากนักมันเป็นเพลงจาก One Piece นี่แหละซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นแฟน One Piece แต่ว่ามันมีเพลงที่เธอแสดงที่โอซาก้าที่ World Expo 2025 นะฮะเพลง Kaseno Yukueมันเป็นเพลงที่ดีอยู่แล้วทำนองมันดีอะไรก็ดีแต่ว่าพอเห็นเธอแสดงที่โอซาก้าเธอเล่นเพลงนี้ได้สุดยอดมากเลยอะเฮ้ยจากเพลงที่เราเคยเฉยๆกับมันอะพอดูเธอเพอร์ฟอร์มที่โอซาก้ารู้สึกมันสามารถทัดใจรู้สึกมันเป็นเพลงที่เข้าถึงทุกคนได้อย่างรวดเร็วด้วยทำนองด้วยความฟังง่ายของมันแล้วก็การแสดงของเธอในตอนนั้นทำให้ผมรู้สึกหลงรักเพลงนี้ไปเลยแล้วก็คาดหวังว่าจะได้ฟังในวันนี้แต่ว่าไม่มีนะลิสต์เพลงคราวนี้ค่อนข้างเน้นที่เพลงใหม่ของเธอมันเหมือนกับว่ามันคือชินจิไดของเธอมันคือยุคสมัยใหม่ของเธอละที่เธอจะไม่ยึดติดกับเพลงเก่าของเธอมากแล้วนะครับโอเคแหละเพลงดังอุเซเอวะโชมาอยู่แล้วก็มาเป็นเพลงแรกๆเลยไม่ได้เป็นเพลงไฮไลท์ของเธออีกต่อไปแล้วนะฮะไฮไลท์เพลงสุดท้ายของคราวนี้เป็นชินจิไดซึ่งก็เป็นการปิดที่ดีแต่ว่าเพลงอื่นๆมันค่อนข้างเป็นเพลงใหม่ของเธอเป็นเพลงในยุคสมัยใหม่ในเพลงแบบล่าสุดของเธอทั้งนั้นเลยนะฮะบางคนที่มารอฟังเพลงเก่าๆก็อาจจะไม่อินแต่คือศิลปินที่แบบมีเพลงออกมาในระดับหนึ่งแล้วเขาก็อยากจะแบบ move on จากเพลงเก่าๆอันนี้ก็เข้าใจแหละนะจะให้มาเล่นลิสต์เพลงเหมือนเดิมของปีที่แล้วเหรอมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมเธอมีเพลงใหม่เยอะแยะเราก็ได้ฟังเพลงใหม่ในรูปแบบของเธอนะครับแอบเสียใจนิดนึงก็คือคราวนี้วงซัพพอร์ตก็มีสมาชิกเปลี่ยนแปลงกลับมาดูคุณซาระเต็มที่คุณมือคีย์บอร์ดนะฮะซึ่งมาตอนวิชทัวร์ขโมยซีนทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าโอ้โหเวทีมันเหมือนกับเป็นฟลอร์เต้นรัมของเธอเหมือนกับคีย์บอร์ดแค่เอามาตั้งไปงั้นนะแล้วก็มาเต้นเหมือนเป็นอาโดะเบอร์2นะฮะส่วนคุณโคเคยังอยู่ยังคงเท่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าซาวที่อยู่ตรงหน้าผมอะเสียงกีตาร์คือมันไม่ค่อยได้ยินเสียงดนตรีแบบชัดขนาดนั้นอะก็เสียดายนิดนึงลิสต์เพลงค่อนข้างเป็นเพลงเร็วหมดเลยนะใครที่อยากมาฟังเพลงช้าไม่ได้ฟังเลยเพลงช้าแทบไม่มีขนาดคาเซโนยูคุเอะซึ่งก็ไม่ได้เป็นเพลงที่ช้าอะไรมากก็ไม่มีนะคราวนี้เพลงค่อนข้างเน้นไปที่เพลงเร็วเป็นส่วนใหญ่เพลงอื่นเพลงที่ประกอบละครอยู่ในตอนนี้ก็ได้ฟังประกอบเรื่องอะไรนะไอ้นกยูงลำแพนในป่าจำชื่อเรื่องไม่ได้นกยูงลำแพนในป่านะที่ฮิโรเซะซูซุเล่นอะเพลง Episode X ซึ่งเป็นเพลงของmovie Dr. X ซึ่งแต่งโดยอายาเซะโยโซบิก็มีอยู่ในลิสต์คราวนี้นะครับอังกอร์มี3เพลงก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ใช้ได้นะครับเปิดตัวมาด้วย Rockstar เป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆคนบอกว่าอยากฟังในคราวนี้ก็เรียกว่าทำถึงแล้วก็มาต่อกันด้วยเพลงรองสุดท้ายซึ่งเป็นเพลงคัฟเวอร์คือคอนเสิร์ตอาโดะมักจะมีเพลงคัฟเวอร์ที่เซอร์ไพรส์เสมออย่างตอนวิชทัวร์เป็นแบบ Stay with me ใช่ไหมตอนนั้นฟังแล้วน้ำตาไหลพรากเลยจริงก็อยากจะฟังโทนนั้นจากเธออะโทนที่แบบร้องสบายๆบ้างคือรู้ว่าเธอจุดเด่นคือพลังเสียงแต่ทุกเพลงของเธอมันคือพลังเสียงติดต่อกันมาตลอดแล้วก็อยากฟังแบบโทนสบายๆบ้างแต่ว่าคราวนี้เป็นเพลง Chandelier นะครับเพลงของเซียศิลปินจากออสเตรเลียมั้งหนึ่งในเพลงดังนะทุกคนในฮอลนั้นน่าจะรู้จักกันอย่างน้อยก็เคยได้ยินแหละเพลงนี้แหละก็ค่อนข้างแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นเพลงนี้เขาเลือกจากอะไรนะการได้ฟังอาโดะมาร้องเพลงนี้ซึ่งมันเป็นเพลงใช้พลังเสียงอยู่แล้วแค่ได้ฟังเสียงเธอร้องคำว่า Chandelier เนี่ย
มันก็เซอร์ไพรส์แล้วก็เพลงนี้คือเธอใส่สุดจริงๆนะฮะอาโดะคือนักร้องมหัศจรรย์ที่สามารถร้องเพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้แบบเสียงไม่ตกแม้จะเสียงบ้าพลังชันเดเลียคือใส่เต็มจริงๆทำให้พอมาถึงเพลงสุดท้ายอันนี้ไม่รู้จะเป็นข้อเสียไหมนะพอชันเดเลียมันใส่เต็มสุดไปแล้วพอมาถึงชินจิไดที่เป็นเพลงเด่นของเธอและเป็นเพลงปิดในคอนเสิร์ตเนี้ยดูเหมือนมีความแกว่งนิดนึงเหมือนกันมีความแบบ dropนิดนึงก็เข้าใจได้เพราะว่าใส่เต็มกับชันเดเลียไปแล้วนะการได้ฟังเสียงของเธอสดๆโอเคละซาวมันอาจจะไม่ดีเหมือนตอนเราไปนั่งฟังชินโซใช่ไหมคอนเสิร์ตชินโซในโรงภาพยนตร์ซึ่งเสียงมันปรับแต่งมาอย่างดีแล้วนอกจากนั้นสปีชของเธอก็เป็นสิ่งที่ผมรอจะฟังอยู่ตอนชินโซเธอก็ทำให้ทุกคนร้องไห้ไปกับเธอเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็เช่นกันเธอพยายามพูดหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่ไม่เข้าใจเลยมาตั้งแต่ตอนวิชทัวร์แล้วก็คือซับไตเติลที่พยายามจะขึ้นมันเหมือนจะมีซับไตเติลแต่มันก็เหมือนไม่มีผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือระบบที่เขาเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วหรือว่าพิมพ์สดๆตอนนั้นแต่ว่ามันดูแบบมีเหมือนไม่มีผมเรียกว่าชักช้าการซับนะฮะคือมันขึ้นทั้งไม่ตรงแล้วก็ทั้งบางทีมาก่อนแล้วก็มาแช่พอหมายที่พูดกับไอ้ซับที่ขึ้นบางอันก็คนละเรื่องกันเลยตอนวิชก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่คราวแล้วเธอไม่ได้พูดอะไรแบบขนาดนี้ไงคราวนี้เธอพูดหลายเรื่องมากเลยนะทั้งเรื่องอะไรล่ะเดี๋ยวขอนึกในความทรงจำก่อนเธอพูดถึงความหมายของฮิบานะที่แปลว่าประกายไฟประกายไฟมันก็คือเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของไฟใช่ไหมเหมือนคุณจะสปาร์กอะไรสักอย่างขึ้นมาพอมันเกิดประกายไฟขึ้นมาแล้วพอไฟติดแล้วมันก็จะลุกโชนขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับคอนเสิร์ตคราวนี้บนเวทีมีไฟหลายอย่างเลยมีทั้งไฟใหญ่มีทั้งประกายไฟอะไรต่างๆนะครับก็สมกับเป็นฮิบานะดีที่ตลกก็คือมันมีท่อนหนึ่งที่เขาจะขึ้นคำว่าฮิบานะเหมือนกับเป็นพิมพ์ฮิบานะพอขึ้นคำว่าฮิมา hi ทุกคนคิดว่าเธอกำลังทักทายเราว่า hi พอฮิมาทุกคน hiก่อนจะขึ้นบานนะเอาเรือคว่ำกันก็เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำดีเหมือนกันนะฮะสำหรับชักช้าการซับนี่ก็ถือว่าเป็นมุกที่ดีคือถ้ามันจะทำให้ดีกว่านี้มันทำได้อยู่แล้วคือวันนั้นผมก็ยืนคุยกับล่ามหลายคนว่าได้ทำหน้าที่ไหนแต่มันไม่มีใครได้ทำงานตรงจุดนั้นไงคิดว่าเป็นฝั่งญี่ปุ่นเป็นคนทำนะง่ายที่สุดเลยให้ล่ามไทยก็ได้แปลแล้วก็พิมพ์พิมพ์เร็วๆได้อยู่แล้วพิมพ์ตามไปเลยนะฮะแปลสดๆตรงนั้นก็ได้หรือถ้าจะเตรียมคำพูดก็ซับให้มันแบบทันหน่อยก็ได้แต่เข้าใจว่าอาโดะก็อาจจะไม่ได้พูดตรงกับบทหรืออะไรมากการเตรียมมาก่อนมันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับซึ่งอาโดะมีการลืมบทด้วยบนเวทีแบบ พูดไปอ้าวลืมนะครับอาโดะนอกจากพูดถึงความหมายของฮิบานะแล้วเธอก็พูดถึงเรื่องราวของเธอที่เคยร้องเพลงอยู่ในตู้เสื้อผ้าเคยโดนแม่ด่าว่ามันหนวกหูแต่ว่าเธอก็พยายามต่อมาเรื่อยๆเธอเป็นเด็กที่เก็บตัวเป็นเด็กที่เป็นคนที่โดดเดี่ยวเธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่โดดเดี่ยววิธีการร้องเพลงของเธอการตะโกนอะไรต่างๆของเธอเนี่ยมันไม่ได้ถูกยอมรับตั้งแต่แรกนะมันก็มีหลายคนที่ต่อต้านหรือว่าดูถูกเธอในด้านความสามารถการร้องเพลงของเธอหรือว่าเทคนิคการร้องอะไรต่างๆแต่ว่าเธอก็ยังคงสู้เธอใช้คำว่าเธอสู้แบบตัวคนเดียวถึงแม้จะโดดเดี่ยวแต่ว่าเธอก็ยังคงสู้เพราะว่ามีเพลงที่เธอรักจนมาถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นเธออยากจะให้ทุกคนรู้ว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวอาจจะรู้สึกตัวคนเดียวอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการแต่สุดท้ายแล้วความโดดเดี่ยวมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเลยความโดดเดี่ยวนั้นมันไม่ได้เป็นปมด้อยไม่ได้เป็นแบบจุดด้อยอะไรเลยนะครับสักวันหนึ่งถ้าเรายังคงสู้ถ้าเรายังคงยึดมั่นในสิ่งที่เรารักสุดท้ายความโดดเดี่ยวนั้นแหละมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้กับเราก็จะสามารถก้าวต่อไปได้เหมือนกับเธอในปัจจุบันนี้อะไรประมาณนี้นะเท่าที่จำได้ส่วนซับแม่ง กำลังซึ้งเลยซับแม่งขึ้นว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมจะเต้นกันหรือยังคะ คือครับกูกำลังจะซึ้งอีกนิดนึงน้ำตากำลังจะไหลแล้วอยู่ดีซับก็ขึ้นทุกคนพร้อมจะเต้นกันหรือยังคะไอ้ข้างหน้าก็แบบเฮ้ไม่ใช่นะบรรยากาศก็น่าจะรู้ว่าเธอไม่ได้กำลังจะชวนมึงขึ้นมาเต้นคือซับขึ้นแบบไปเรื่อยมากมันทำให้ดีกว่านี้ได้แหละนะครั้งที่2โอเคให้อภัยครั้งที่3นี้ไม่ควรอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือสิ่งที่อาโดะพูดบนเวทีเรื่องถึงความโดดเดี่ยวเรื่องของอะไรต่างๆผมว่าถ้าซับมันขึ้นดีนะทุกคนที่มาในตอนนั้นน่าจะเข้าใจมันได้แล้วก็อินกับมันได้เพราะว่าแฟนคลับอาโดะเท่าที่ผมสัมผัสได้หลายๆคนก็เป็นคนที่เป็น introvert เป็นคนที่รู้สึกตัวเองโดดเดี่ยวจริงๆคอนเสิร์ตคราวนี้หลายคนก็มาคนเดียวจริงๆนะครับสิ่งที่เขาพูดบนเวทีถ้ามันได้รับการแปลที่ดีกว่านี้
แปลที่ถูกต้องถูกจังหวะกว่านี้มันน่าจะแบบทัดใจหลายๆคนได้มากกว่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เสียดายในคอนเสิร์ตคราวนี้เพราะว่าสปีชที่เธอพูดมันดีมากๆนะครับคือก็อยากจะแปลละเอียดนะแต่ว่าด้วยกฎเขาห้ามอัดเสียงอัดอะไรไม่งั้นก็จะอัดเสียงในช่วงนั้นออกมาแล้วก็แปลแบบตั้งแต่ต้นจนจบให้บรรยากาศโดยรวมแฟนๆของอาโดะแม้วันนี้จะมากันไม่เต็มนะเก้าอี้ว่างค่อนข้างเยอะกะด้วยตาน่าจะว่างประมาณ 20% เลยมั้งเท่าที่ผมเห็นนะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง 20% อ่ะในโซน B ที่ผมอยู่นะผมไม่ได้มองไปข้างหลังว่ายังไงแถวข้างหน้าลุกขึ้นแต่ว่าในสโลปข้างหลังผมถามน้องๆที่นั่งข้างหลังแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ลุกก็คือมีแต่ข้างหน้าลุกก็โอเคมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะข้างหลังมันเป็นสโลปเนาะลุกขึ้นมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงข้อเสียมีไหมเรื่องนี้ไม่อยากจะเมาส์เลยนะฮะความเข้มของการตรวจตราในคราวนี้เรื่องการถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยผมเห็นแค่คนถือป้ายเดินไปเดินมาในตอนแรกกับตอนจบแต่ว่าระหว่างเพลงผมไม่เห็นใครเดินตรวจเลยเอาใช้คำว่าแถวผมก็แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแถวอื่นมีสตาฟคอยดูอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่แถวผมไม่มีคือผมพยายามจะหาสตาฟที่อยู่แถวนั้นเพื่อจะฟ้องว่าไอ้คนจีนที่อยู่แถวหน้าผมนั้นประมาณ4 คนมั้งไอ้คนนึงถ่ายชำเลยถ่ายชำเลยแล้วประเด็นคือเขาเหมือนไม่ได้เป็นแฟนอาโดะไม่ได้ตั้งใจจะมาคอนเสิร์ตเหมือนกับโดนคนอื่นบังคับมาหรือยังไงไม่รู้ไอ้4 คนไม่ตั้งใจเลยนะแต่ว่าข้างหน้าเขาก็เป็นคนจีนเหมือนกันที่ดูเหมือนจะเป็นแฟนอาโดะคือไอ้4 คนข้างหลังเหมือนมาเป็นเพื่อนไอ้แถวข้างหน้าก็เพลินกับเพลงไปเต้นอะไรไปไอ้ข้างหลังดูไม่ได้สนใจอาโดะอะไรทั้งสิ้นคือไม่รู้จักอาโดะเลยว่างั้นเถอะขึ้นมามึงก็ถ่ายคลิปไปแต่ก็ยังคือว่าถ่ายไม่แช่ถ่ายแล้วก็ลงถ่ายแล้วก็ลงอย่างที่ผมบอกนะความลับมันคือเครื่องหมายการค้ามันคือสิ่งสำคัญเขาก็น่าจะรู้ป่าวว่ามันห้ามถ่ายคือเขาอยู่ข้างหน้านะผมก็พูดไปว่า no photo please แต่เขาก็พูดกลับมาเป็นภาษาจีนหลังจากนั้นเขาก็ยังถ่ายอยู่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะให้สกิดแบบเดี๋ยวจะมีมวยไทยมวยจีนกันนะฮะคือผมเตือนเท่าที่ทำได้แล้วแหละเขาก็ดูจะไม่เข้าใจดูเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่รู้แหละแต่มึงไม่ทำตามว่างั้นเถอะประเด็นคือเราควรจะฟ้องสตาฟเนี่ยมันคือหน้าที่ของสตาฟใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าสตาฟมีสิทธิ์ลบฟุตเทจที่คุณถ่ายไปนะคะอะไรเงี้ยผมพยายามมองหาสตาฟที่อยู่แถวนั้นเพื่อจะฟ้องให้มาลบคลิปทั้งหมดจากอีจีนคนนี้ซึ่งถ่ายไปหลายคลิปมีใครอยู่แถวนั้นเลยแล้วก็ตอนเขาชูเขาไม่ได้ชูแบบแอบๆนะเขาก็ชูแบบเปิดเผยคือบีมเซนเซอยู่แถวข้างหลังผมบีมยังเห็นเลยแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอคือบีมยังคุยกับผมเลยว่าแบบเห็นคนข้างหน้าพี่คนจีนป่ะถ่ายตลอดเลยพยายามทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้วแต่ว่าให้ทำมากกว่านั้นไปปัดมือถือเขาไปลบเองเงี้ยมันไม่ใช่ขอบเขตที่เราจะทำได้นะฮะให้พูดมากกว่านี้ให้ทะเลาะกันตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีต่อยกันในคอนเสิร์ตมันอาจจะไม่ใช่ภาพที่ดีนักเท่าไหร่นะมันควรเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งตรงแถวนั้นพยายามมองหากูจะฟ้องครูกูจะเป็นเด็กขี้ฟ้องแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นเลยไม่มีใครเดินไปเดินมาตรงนั้นเลยผมแปลกใจมากเลยแต่บางคนเขาบอกว่าก็มีเจ้าหน้าที่ที่แบบมาสั่งลบอะไรอยู่ที่แถวอื่นต้องใช้คำว่ามีเจ้าหน้าที่แต่ว่าอาจจะไม่ทั่วถึงมั้งถ้าเทียบกับตอนวิชทัวร์ที่แบบเหมือนเจ้าหน้าที่ตรวจยาเสพติดมีไฟฉาย2เฮ้ยชาร์จไอ้นั่นชูมือถือชาร์จใครแบบเลิกงานถ่ายรูปชาร์จอะไรเงี้ยซึ่งพี่จีนเนี่ยก่อเรื่องตลอดทั้งคอนเลยถ่ายเสร็จแล้วก็นั่งส่ง WeChat เล่นแชทอะไรไปหลังจากนั้นคือเล่น TikTok ดูคลิป TikTok เดี๋ยวก็นั่งนะบางทีเมื่อยมั้งก็ลุกขึ้นมายืนแต่ก็ไม่ได้ยืนดูนะยืนเล่น TikTok นั่งก็นั่งเล่น TikTok เปิดแสงแบบ 100% สว่างจ้าขึ้นมาขนาดแบบแสงจากไอ้เพนไลท์แสงจากบงของทุกคนยังสู้แสงไอ้จอมือถือไอ้คนจีนคนนี้ไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าในคอนเสิร์ตเขามีกฎห้ามเล่น TikTok ไหมมันไม่ใช่โรงหนังที่แบบห้ามเล่นมือถือแต่ก็ผมไม่แน่ใจว่ามีกฎตรงนี้ไหมแล้วเขาก็ชอบหันหลังมาด้วยนะหันหลังมาไม่รู้ทำไมไม่ดูคอนเสิร์ตบนเวทีมึงหันตูดให้เวทีมันมองอะไรไม่รู้ชีเบกัน4 คนไปข้างหลังเสียใจนิดนึงที่รู้สึกว่าเสียงเพลงของอาโดะมันไม่สามารถแบบดึงความสนใจของพวกเขาได้เลยเหรอคุณเห็นแบบคนที่อยู่ในกรงตรงนั้นไหมที่แบบทำเต็มที่พยายามสู้กับเสียงดนตรีสู้กับทุกอย่างแต่มันก็ต้องทำให้เราเข้าใจว่าเพลงของอาโดะมันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงที่แมสหรือว่าเป็นเพลงแบบปกติทั่วไปที่จะทำให้คนทั่วไปเข้าใจในสิ่งนั้นเฮ้ยทำไมนักร้องมันต้องไปอยู่ในกรงวะเฮ้ยทำไมนักร้องไม่ออกมาไม่เห็นหน้านักร้องด้วยซ้ำแล้วทำไมเพลงถึงต้องตะโกนทำไมเพลงถึงต้องใช้พลังเสียงอะไรขนาดนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคอาโดะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะทำความเข้าใจได้ขนาดนั้นคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นแฟนอาโดะอาจจะไม่ได้เก็ตมันขนาดนั้นแต่ถ้าต่อยกันนี่น่าจะเป็นแบบบรรยากาศที่แย่
ผมก็ไม่อยากจะสร้างบรรยากาศอะไรเลวร้ายในคอนเสิร์ตเปิดเอเชียนทัวร์โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มันสนุกในตัวมันเองอยู่แล้วความเป็นอาโดะคุณได้ฟังเสียงของอาโดะสดๆมันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในคราวนี้ถ้าถามความประทับใจกับวิชทัวร์ครั้งแรกโดยส่วนตัวยังชอบวิชทัวร์ครั้งแรกมากกว่าคอนเสิร์ตคราวนี้มีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงจะเลือกเก็บแต่ความทรงจำดีๆกลับไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้าก็น่าจะมีอีกแหละอยากให้มีนะครับก็หวังว่าบางสิ่งบางอย่างมันน่าจะพัฒนาขึ้นได้อย่างชักช้าการซับเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะอย่าให้มีครั้งที่3นะครับถ้ามีครั้งที่4เนี่ยไม่ควรนะฮะก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่กับทุกคนอีกในปีหน้าก็แล้วกันคลิปนี้ก็จบลงประมาณนี้ก็แล้วกันใครไปคอนเสิร์ตนี้รู้สึกยังไงเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะฮะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้ามาทักทายพอไปคอนเสิร์ตแต่ละครั้งอ่ะมันก็เหมือนกับทุกคนอ่ะช่วยแบบเป็นฮิบานะของผมอะจุดสปาร์คประกายไฟให้แบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยอีช่องที่มึงทำไป YouTube ก็ไม่ดันเนี่ยเขาเป็นเรื่องแบบนอกกระแสบ้างอะไรบ้างเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ยังมีคนดูอยู่นะเว้ยขอบคุณทุกคนที่เป็นประกายไฟในใจของผมที่ทำให้ YouTube ช่องนี้มันยังไม่มอดลงไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชมกันมาถึงตรงจุดนี้วันนี้ก็จากกันไปเลยก็แล้วกันครับบายบายชีวิตของเราพอใจแล้ว